คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคลื่นชีวิตโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากงานโชว์เปิดตัวสินค้าของยาย่าซึ่งเรียกว่าเป็นงานหมูสำหรับยาย่าที่ผ่านงานโชว์มาแล้วมากมายงานโชว์เนี่ยไม่มีปัญหาแต่เรื่องเสื้อผ้าดูจะแน่นไปนิดนึงใช่ไหมคะคุณน้องคุณผู้ชมคะหลังจากยาย่าได้ทำใจให้คุ้นชินกับชุดที่แน่นเปรี้ยเรียบร้อยแล้วการโชว์ก็ดำเนินไปอย่างลื่นไหลและเป๊ะทุกสเต็ปยากค่ะถ้าหนูไม่พูดเนี่ยก็คงไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่ามันคุณผู้ชมค่ะแม้ท่าเต้นจะมั่วมากเลยมันมีมั่วไปบ้างเล็กน้อยแต่ในเรื่องการโชว์ผลิตภัณฑ์นั้นยาย่าทำออกมาได้ดีเยอะไปปัญหาเอาสะพื้นเวทีเลอะเชียทำดีมากค่ะอย่าเธอเดินผ่านก็สะบัดไม่เหลือและไม่เหลือเธอสลัดฉันคุณผู้ชมค่ะนอกจากยาย่าจะต้องเทครีมลงบนพื้นเทครีมลงบนมือแล้วยาย่ายังจะต้องโชว์เซ็กซี่ด้วยการเอาน้ำมันลูบไล้ตามแขนอีกด้วยมากซึ่งการถ่ายทำที่เนิ่นนานในฉากนี้ก็ถึงกับทำให้ยาย่าตั้งปณิธานกับตัวเองว่าคืนนี้กลับบ้านหนูจะไม่อาบน้ำแล้วค่ะเอาที่สบายใจกันแล้วกันนะคะคุณนะอาบน้ำกันอาบน้ำเลย